สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้กับช่องเลิฟมาคิดดูด้วยนะคะวันนี้เราก็ทำการมาดูละครสั้นเรื่องเยวุ่นกระดังหมดใจกระดังตอนพิเศษนะคะตอนพิเศษ1เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแม่จ๋านั่นแหละจ้ะลูกแม่หนูอยากไปทะเลค่ะอยากไปทะเลเหรอจ๊ะได้จ้ะอ้าวแม่รอหนูด้วยอ้าวอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่อยู่ไหนเนี่ยลูกแม่อยู่นี่เฮ้ยนี่ลูกของไอจังแต่เนี่ยน่ารักจังเลยอะน่ารักมากเลยอะน่าชังจังเลยอะชื่ออะไรหรอไอจังอ๋อเขาชื่อว่ามีนานุชอ๋อทุกคนจะเรียกหนูว่ามีนานุชก็ได้นะคะหนูไม่ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้นี่น่ารักจังเลยนะเนี่ยโถยนี่นี่เห็นโคโคโรไหมอ่ะไม่เหรอฉันน่ะอยากจะปรึกษาว่าลูกของเธอน่ารักจังเหรอแม่อยู่ไหนอ่ะแม่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแม่หนูชื่ออะไรหรอจ๊ะใช่หนูชื่ออะไรจ๊ะเนี่ยลูกใครเนี่ยน่ารักจังเลยเนี่ยหนูเป็นลูกของใครหรอจ๊ะหนูเป็นลูกของไอจังกับพ่อโคโคโรค่ะเฮ้ยพูดจาน่ารักจังเลยนะเนี่ยใครสอนเนี่ยคุณพ่อกับหมาม้าไอจังค่ะเฮ้ยสอนเด็กคนนี้นี่รู้เรื่องจังพูดจารู้เรื่องด้วยเฮ้ยเด็กใครเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะไปนู่นดีกว่านี่หนูอย่าไปไกลนะจ๊ะเดี๋ยวแม่หนูเป็นห่วงนะนี่คุณน้าเป็นเพื่อนของแม่หนูเหรอคะใช่จ้ะคุณน้าเป็นแม่เป็นเพื่อนของแม่หนูเองจ้าแล้วคุณน้าชื่ออะไรเหรอจ๊ะคุณน้าเหรอชื่อว่าลิโกะจ้าลิโกะเหรอคะแต่ว่าแม่หนูจะมายังคะเนี่ยคิดถึงจังอ่ะหนูตัวเล็กจังเลยนะเนี่ยก็หนูแม่หนูมาแล้วนั่นไงแม่จ๋าแม่ลูกจ๋าคือแม่จ๋าพี่แม่จ๋าอะไรเหรอจ๊ะลูกคือว่าพี่คนนี้คือใครเหรอคะผมสีเหลืองเหมือนหนูเลยอ๋อเป็นพี่ของแม่เองเนี่ยเขาชื่อว่าเนยนะนี่ไอจังนี่ลูกของน้องเหรอเนี่ยอุ้ยผมสีเหมือนพี่เลยเนี่ยสวัสดีค่ะพี่เนยเฮ้ยเรียกว่าพี่เลยเหรอเนี่ยแล้วแต่เลยค่ะพี่หนูจะเรียกว่าพี่ว่าเรียกว่าพี่เนยก็ได้ให้กอดหน่อยนะให้ไม่ตัวพี่นุ่มจังอ่ะเอาพ่อเหรอคะ พ
พ่อเหรอ พ่อน่าจะแบบว่าทำงานอยู่นะจ๊ะโอ้ยหนูอดตายจะแย่เลย อยากกอดพ่ออ่ะ แล้วทำไมไม่บอกแม่ล่ะ แม่จะได้ชวนพ่อไปก็แม่ไปเร็วอ่ะ ไอจังตุยลูกใครเนี่ยน่ารักจังเลยโอ้โหเด็กใครเนี่ยนักพี่ชื่ออะไรหรอคะลูกจ๊ะคือพี่คนเนี่ยเขาชื่อว่ามิวเพื่อนแม่เองเพื่อนแม่เองเหรอจ๊ะเฮ้ยไอจังเธอมีหลานตั้งแต่เธอมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อวานแล้วอ่ะเมื่อวานฉันคลอดลูกนะไม่ใช่สิคือผ่านมาเป็น3 ปีแล้วอ่ะคือฉันคลอดลูกน่ะฉันก็เลยเลี้ยงลูกว่าแต่ว่าเธอมีหลานกี่คนเนี่ยฮะไอจัง2 คน2 คนอีกคนนึงหายไปไหนอ่ะอีกคนนึงเหรอไปตามพ่อมันอยู่นะสิ ทำไมโอเคค่ะตอนนี้นะเป็นตอนที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเดินมาคิดอยู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับมีนานุชกับไอจังมิวแล้วก็เนยนะต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะคะบ๊ายบาย